ฝนตกทุกวันครับจันทบุรีทีนี้ฝนหยุดตอนเย็นก็งานไอแลนเดอร์พลาสติกจากแฟ้มใส่เอกสารนะครับแบบหนานะครับออกกำลังกายเย็นๆครับผมเดี๋ยวปลาอ้อมเสาไฟนะครับครับปลา90 องศาได้เลยนะครับตัวนี้45 ถึง 90เลือกมุมได้เลยโอเคนิ่งมากครับไอแลนเดอร์แบบนี้ได้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นไอแลนเดอร์แบบต่อขาด้วยตาไก่ครับใช้แรงมากขึ้นกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งครับเมื่อกี้ติดกิ่งไม้ครับโอเคครับผมออกกำลังกายตอนเย็นๆนะครับกับไอแลนเดอร์ทั้งสองแบบครับโอเคเดี๋ยวออกกำลังกายต่ออีกหน่อยครับปลาต่อเนื่องเลยโอเคขอบคุณครับค่อนข้างนิ่งครับแจ๋วดีแบบดีนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดนะครับผมไอรันเนอร์นะครับจากพลาสติกแฟ้มใส่เอกสารอย่างหนาครับผมโอเค
โอเคขอบคุณครับออกกำลังกายตอนเย็นๆนะครับปลาบูมแมลงขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณมากไอรันเนอร์จากบูมแมลงจันทบุรีขอบคุณครับ